หลังจากได้เรียนรู้การทำงานของช่างภาพอย่างเจาะลึกทุกฝีก้าวคราวนี้ก็ถึงเวลาที่น้องแปมจะได้ลงมือทำงานด้วยตัวเองส่วนงานที่ช่างภาพฝึกหัดของเราได้รับมอบหมายจากพี่ทอมจะเป็นอย่างไรไปฟังโจทย์พร้อมๆกันเลยครับคือจากสตอรี่บอร์ดทั้งหมดที่พี่วางไว้เนี่ยพี่จะให้แปมทำงานจะให้ถ่ายภาพในแบบ3ภาพแล้วก็นางแบบ3ภาพพี่จะเอาภาพของแปมกับภาพของพี่เนี่ยมาจับคู่กันแล้วก็ทำเป็นแคมเปญที่ทำร่วมกันแคมเปญหรือการรณรงค์นั่นเองนะครับซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างช่างภาพมืออาชีพกับช่างภาพมือสมัครเล่นในครั้งนี้ที่ชื่อว่า Gibbonography ซึ่งเป็นความคิดสร้างสรรค์ของช่างภาพที่นำคำว่า Gibbon ที่แปลว่าชนีกับคำว่า Photography ที่แปลว่าการถ่ายภาพมารวมกันกลายเป็นคำเฉพาะที่ใช้เป็นการเรียกหัวข้อสำหรับงานนี้เท่านั้นครับผลงานชิ้นนี้เนี่ยเป็นงานที่พี่ทอมเนี่ยทำให้กับมูลนิธิช่วยสัตว์ป่าแห่งประเทศไทยหรือ The Wild Animal Rescue Foundation of Thailand โดยภาพชุดนี้จะถูกนำไปเผยแพร่เพื่อให้คนรุ่นใหม่ตระหนักว่าการถ่ายภาพกับสัตว์ป่าที่ถูกนำมาใช้ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะสนับสนุนโดยนอกจากพี่ทอมแล้วเนี่ยยังมีช่างภาพจากประเทศฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักรมาร่วมกันนำเสนอผลงานภายในโครงการ The Exchange Project ที่เป็นการทำงานร่วมกันของช่างภาพจากนานาชาติอีกด้วยตอนนี้เราไปติดตามกันครับว่าการทำงานร่วมกันครั้งแรกของช่างภาพมืออาชีพกับช่างภาพฝึกหัดจะออกมาเป็นอย่างไรคราวนี้จะให้วางแผนการทำงานโดยที่ให้กรอกรายละเอียดว่าวันนี้มาทำเรื่องอะไรทำให้ใครดูแล้วทำไมถึงมาทำเสร็จแล้วให้วางแผนว่า3ช็อตที่จะต้องถ่ายผู้ชายอยากจะถ่ายประมาณไหนบ้างและ3ช็อตที่จะถ่ายผู้หญิงถ่ายประมาณไหนบ้างให้พี่เฟียสช่วยเนาะพี่เฟียสเก่งอยู่แล้วพี่เฟียสช่วยไม่ได้ก็เริ่มต้นก่อนที่มันมีแคมเปญไททอลเพราะว่าอะไรอ่ะก็หัวข้อของงานหัวข้อชื่อหัวข้อของงานคอนเซ็ปต์แปลว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบแนวคิดแนวคิดอันนี้อะไรอ่านว่าอะไร target audience จะให้ใครดูเป้าหมายถูกต้อง objectives ประมาณสิ่งของใช่คือ object แปลว่าสิ่งของแต่ถ้าเป็น objectives แปลว่าobject แปลว่าสิ่งของ object แปลว่าต่อต้าน objectives แปลว่าจุดประสงค์คือเหมือนกับทำโครงการนี้เพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะทีนี้เราก็มาดูที่ข้างบนเขาเขียนว่า WH questions มันก็จะมี6 W 1 H ก็จะมี who ใคร to whom นะ to whom คือเราทำให้ใครดูแล้วก็ what เรากำลัง what แปลว่าทำอะไรเรากำลังทำอะไร when เมื่อไหร่จะทำเมื่อไหร่ทำที่ไหนใช่ไหม where ที่ไหนและทำไมและสุดท้าย how อย่างไรทำอย่างไรเพราะฉะนั้นเราไล่ไปทีละอันการถ่ายภาพภาษาอังกฤษว่าอะไร photography ถูกต้องเขียนลงไป photography มันเหมือนต้องมีอะไรมาให้ support ใช่ support ชนี to support เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะมัน support เหมือนต้องมีอะไรมันคือ support หรือมันต่อต้านการถ้าต่อต้านเราใช้คำว่าต่อต้านใช้คำว่าต่อต้านการถ่ายรูปกับสัตว์ป่าเพื่อการค้านี่แหละ to resist to battle against มันต่างกันยังมันต่างกัน ถ้า resist คือแบบขัดขืนต่อต้านแต่ resist นี่จะเป็นขัดขืนเบาๆแต่จริงๆถ้าเป็นพี่เฟยชอบนะพี่เฟยชอบ to battle against มันแรงดิคือแบบฉันจะลบกับการเอาสัตว์ไปถ่ายรูปเป็นเชิงพันธุ์เลยอะไรเงี้ยชอบปะชอบนะชอบลบเนาะเธอเป็นเด็กแรงๆใช่ไหม to battle against ถูกต้อง to battle against wild animals photography for business ฟังแล้วก็ดูดีนะเดี๋ยวถ้าพี่เฟยสอนไม่ถูกก็เธออย่ามาอ้างฉันนะ ตอนที่ครูตรวจอะ อย่ามาอ้างพี่เฟียนนะ trade when
เว้นนี่เราไม่ได้พูดว่าเว้นคือวันไหนวันเรารู้อยู่แล้วว่าวันนี้แต่เว้นนี่กำลังจะพูดถึงว่าลำดับการทำงานเธอจะลำดับงานยังไงเริ่มอะไรยังไงก่อนนี่อันนี้ต้องแพลนนี่ต้องคิดเยอะๆเลยอ่ะ6 ลูกลองแพลนนำมาดูอันสุดท้ายชื่อแคมเปญเธอตั้งชื่อแคมเปญว่าอะไรอันนี้สรุปคือเราใช้กิบบอนไปเลย up to you กิบบอนแล้วกันเป็นกิบบอนโอเค wild animal wild gibbons you're good give me 5 give me 10และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่น้องแปมจะต้องไปพรีเซนต์งานกับบอสทอมและทีมงานแล้วล่ะครับส่วนพี่เฟียสเนี่ยจะคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆสู้ๆนะจ๊ะน้องแปมเฮ้ยไหนลองนำเสนอซิว่าได้อะไรมาบ้างนำเสนอพี่ด้านนู้นด้วย Okay. The campaign title is Keep On, and concept is black and white fashion photography. Okay. Target audience is public. What kind of public? People, Your every age, people at your age. at adult. Okay. Very good. Objective is to battle against white gibbons photography for business. First, I will shoot male pictures, and this photo is gonna be profile with gibbon. Okay. Okay. Second is this pose. This. Okay. It's look weak, and I will take the gibbon here, and he will look at the gibbon. Okay. And what about your another hand? Yeah. Another hand is back. Why not? If you don't like crop like this, like a full body, you can crop it like 2/3 or portrait, or you can. So this get one the will be arm full back. body or just half body? This is gonna be half. Half body, okay. Okay. Then we try to fix something with your Yeah. hands, okay? I love this. This is That very direction. Okay, let's go to the next one. And the last of male is this pose. For It's- men? Yes. Okay. It's look weak too, and the face will go down, and the gibbon. Goblin. Gibbon. That is nice. I think it's gonna be here or here. Okay. Okay. The first pose of female is this, because it's look strong, and I want the people who see these pictures feel like it's strong. Okay. The second is look strong too. I like 2 arms and out, and gibbon will be here. Okay. But this one we have to be careful because we are trying to focus on the hand position already. But maybe we can change the hand to look more like an animal. But without the gibbon, I think it's fine as well. We can try both. Yeah. Okay. At the last is okay. The gibbon will be here, Okay. and she will look at the gibbon. Okay. This hand we can change at the side of the body or like this. Okay. Okay. All right. And I think this picture will be half. Okay. You have any comments? What about light? Light? You know, light for every pose. I have no idea about these pictures. Okay. We can help you. It's very good. I like how you think and you think about emotion. You think about the direction of the model, the connection with the object. Shall we get to work? Are you ready? Are you sure? Yes. Let's do it. เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ช่างภาพตัวน้อยของเรา จะได้ลงมือถ่ายภาพตามที่เธอวางแผนไว้แล้วครับนายแบบสุดหล่อก็รออยู่ตรงนู้นแล้วด้วย ภาพเซตแรกจากฝีมือการลั่นชัตเตอร์ของน้องแปมจะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ อย่างที่พี่บอกว่าก่อนการทำงานการถ่ายภาพเนี่ยควรจะต้องสื่อสารกันแบบให้รู้เรื่องว่าเราอยากจะถ่ายเขาโดยที่มีท่าโพสหรืออารมณ์เป็นยังไงเดี๋ยวจะให้น้องทำเนาะลองคุยกับพี่แซคลองดู
my name is Pam, and I will take the 3 shots of you. First is a profile shot with a gibbon, and then 2 and 3 I will tell you later. Okay. Okay, thank you. อ่ะงั้นก็เริ่มเลย Come, darling, can you show me what you want? Okay, like this and face. Oh, sorry, and face to face, like. Wow, nice, amazing idea. Can you do it? Yeah. Okay. Can you put the gibbon down a little bit? Yeah, Nice. thank you. Very nice. Yeah, very nice already. Very nice. I like the first one Put already. your chin down. Yeah, thank you. Okay. เมนเทอร์น้ำตาจะไหล Yes, very nice, amazing, amazing. Bravo! You see, this is just second shooting. Yeah. But it's amazing. That's nice. you. That's nice. Congratulations. อ่ะให้อีก5 รูปลองให้พี่เขาหันเข้าหากล้องบ้างอ่ะ Okay. บอกพี่เขา Your face turn to camera. Yeah. Nice. It's good. Maybe more straight. More straight. Nice. One more time. Try more close. Keep shooting last 10 shots and then we're gonna change Relax you. Very great. อ่ะถ่ายไป3 รูปลูก Relax. Okay. เสร็จแล้ว โอเค ค่ะ อ่ะคราวนี้ก็ต้องขอบคุณเขาบอกว่า we Thank done for you. the first shot We done for the first shot. Yeah. first shot and then we First move to the shot. second one Bravo. Very good.